จะร่ำรวยแค่ไหนนะครับไอ้ที่ค้ามนุษย์ทั้งหลายแหล่หรือถ้าจะรวยจากการขายเหล้าเนี่ยจะเห็นว่าตระกูลผมไม่มีใครทำกันครับอากงจะต้องมาปรับตัวหนึ่งต้องมาเรียนการค้าขณะที่ตัวเป็นชาวไร่ชาวนาไม่มีประสบการณ์สองภาษาก็ไม่รู้อากงดุกว่าอาป้าดูเฉยๆไม่พูดมากพูดคำสองคำท่านทำให้ดูผมชุมพลพรประภารักสิทธิ์พรประภาสถิตพงศ์พรประภาเจเนอเรชันที่3อาป้าตังจงสิงนายสินพรประภาเป็นพี่ชายคนโตมีน้องชายอีก5 คนซาเจกซี่เจกโง่เจกหลักเจกคืออาถาวรอาไพโรธอาปรีชาอาปิญญาตัวโกซอยโกคืออาผู้หญิงอาพันนีและอานิพารวมกัน6 คนเกิดที่เมืองจีน5 คนเกิดเมืองไทย3 คนอาป้าและซาเจกซี่เจกเกิดเมืองจีนส่วนเกิดเมืองไทยก็โง่เจกหลักเจกและซอยโกคืออาคนที่5คนที่6และอาผู้หญิงคนสุดท้องอาป้าเป็นคนละเอียดรักความสะอาดเสื้อผ้าเนี่ยสมมุติเราใส่แล้วสักไม่เกิน2 วันก็เปื้อนต้องส่งซักอาป้าสามารถใส่เสื้อผ้าได้สัก2 อาทิตย์ก็ยังไม่เปื้อนนะครับท่านเป็นคนละเอียดมากอาป้านี่เป็นคนขยันทำงานและทำงานหนักท่านดูแลทุกอย่างของครอบครัวส่วนใหญ่ท่านก็ไปดูตื่นเช้าจะแวะไปโรงงานแล้วจากดูโรงงานที่ศรีจันทร์เสร็จท่านก็จะมาที่โอเดียนนั่นคือชีวิตประจำวันที่ท่านทำแล้วส่วนลูกๆอาป้าก็ให้ส่งเสียการเรียนแล้วแต่ใครจะเรียนอะไรตามที่เราถนัดชีวิตในวัยเด็กนี่ในครอบครัวของผมเนี่ยเป็นครอบครัวขนาดใหญ่ครับเพราะมีทั้งอากงอาม่าแล้วก็อาปามาแล้วก็อาทั้งหลายนะอาเจกเพราะฉะนั้นเป็นครอบครัวใหญ่แล้วเราอยู่ด้วยกันเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราซึมซับอันหนึ่งคือวัฒนธรรมที่อยู่ในครอบครัวใหญ่เพราะว่าจริงๆต้องมีกฎเกณฑ์และระเบียบถึงจะอยู่กันได้นอนอยู่ด้วยกันเนี่ยหลาย10 คนนะอยู่ในพื้นที่อยู่ซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราเรียนรู้ทีนี้ก็ถามว่าเรียนรู้อะไรจากคุณพ่อบ้างจากคุณพ่อเนี่ยก็คือความสามารถของคุณพ่อเนี่ยสูงมากนะอย่างที่พี่จุมพลพูดถึงครับคือเช้าขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเราจะได้ยินเลยว่าพ่อเรียนลิงกาโฟนอยู่เรียนทุกเช้าออกกำลังกายทุกเช้าคุณพ่อมีระเบียบกับตัวเองนี่สูงมากนะครับอันนี้เห็นได้ชัดพวกเราก็จะเรียนรู้ซึมซับสิ่งเหล่านี้อยู่ในขณะเดียวกันก็ในชีวิตที่เมื่อกี้ที่พี่พูดถึงนะครับคือเที่ยวไม่ต้องพูดถึงผมในชีวิตจำได้ไปหัวหินกับพ่อเนี่ยป้าเนี่ยนะหนเดียวอากงเนี่ยบังเอิญท่านอยู่ในสิ่งแวดล้อมคนจีนแถวเซียงกงโอเดียนทรงวาดแถวนั้นนะครับท่านก็สูบบุหรี่ดื่มเหล้าและเท่าที่ผมทราบอากงก็เคยเล่นการพนัน3 วัน 3 คืนไม่กลับบ้านนะครับเพราะท่านผ่านชีวิตอันนี้มาและในที่สุดท่านรู้ว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ไม่ดีท่านก็เลิกสูบบุหรี่เลิกกินเหล้าเลิกเล่นการพนันเพราะรุ่นที่2คือรุ่นคุณพ่ออาปาอาเจกต่างๆนั้นก็ได้รับการถ่ายทอดว่า1ห้ามสูบบุหรี่2ห้ามกินเหล้า3ห้ามเล่นการพนันมีเรื่องที่4ด้วยธุรกิจอะไรที่ขัดกับศีลธรรมและจริยธรรมที่ดีห้ามทำเด็ดขาดจะร่ำรวยแค่ไหนนะครับไอ้ที่ค้ามนุษย์ทั้งหลายแหล่นะครับหรือถ้าจะรวยจากการขายเหล้าเนี่ยจะเห็นว่าตระกูลผมไม่มีใครทำกันครับจากการที่คุณปู่สอนไว้นอกจากนั้นก็เรื่องขยันอดทนซื่อสัตย์แล้วก็ให้รู้จักกตัญญูบุญคุณคนนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้จะได้รับการถ่ายทอดมาตลอดอาป้าตอนมาใหม่ๆจากการที่ท่านจบม.6 ที่เมืองจีนและเคยเป็นนายฐานเรือของจอมพลเชียงไคเชกหรือก๊กมินตั๋งซึ่งตอนนี้ไปตั้งฐานทัพอยู่ที่ไต้หวันนะครับท่านก็เรียนจบม.6 แล้วหลังจากนั้นก็เป็นคนที่มีการศึกษาสูงสำหรับสมัยนั้นก็คือไปเข้าเสียงเงียบ
โรงเรียนพาณิชยการนะแล้วถึงอาป้าถึงมาอยู่เมืองไทย แรก ๆที่ท่านมานั้นก็ธุรกิจของอากงก็ไม่ใหญ่นักนะครับ ก็ท่านก็ไปรับจ้างเป็นหลงจูบริษัทต่างๆ ในการเขียนเอกสารลงบัญชีอะไรต่างๆ แล้วหลังจากสักพักหนึ่งก็ร่วมกับอากงตั้งบริษัทตั้งธงหวดขึ้นมา ต้องมีระเบียบอาทิเช่นตื่นสายเขาแบบทหารขี้กุ้งทำอะไรต้องขยันต้องมีระเบียบทุกอย่าง เห็นว่าป้านี่ทำงานยังไงบ้าง ถ้าปิดเทอมนี่ไม่ได้เที่ยวครับ ไปอยู่ที่ออฟฟิศป้าทำงานยังไง เช้าไปด้วยกันกับป้ากับม้าขากลับก็ทุ่มหนึ่งทุ่มกว่า เราก็หลับในรถ แล้วก็นั่งดูว่าป้าทำงานไง สิ่งที่เห็นเลยนะป้าเป็นคนคิดเลขเร็วมาก แล้วก็ใช้ลูกคิดนี่เก่งมาก เราเห็นแล้วเนี่ยทึ่งป้าสอนนะทำไม่ได้ เก่งมากแต่นั่งไปก็บอกว่าป้าไม่ได้มานั่งสอนนะป้าก็จะถามว่าค่าขายเนี่ยถ้าซื้อของลูกค้ามาต่อราคา แล้วเราลดเนี่ย 10%เขาต่ออีกลดอีก 5% ตกลงเราลดเท่าไหร่ เราก็บอก 15%ป้าบอกไม่ใช่ลด 10% ก็เหลือ 90ลด 5% อีก 90 ก็ 4.5 ลดทั้งหมดเนี่ย 14.5%เด็กๆเราซึมซับอย่างนี้อยู่ป้าถามว่า1หุ่นน่ะเท่าไหร่บอก1 ส่วน 8 นิ้วนะออกมาเนี่ย 3.15 1.75 นะมิลอย่างนี้เราก็นั่งฟังไปก็ถ่ายทอดพนักงานค้าขายทำอยู่เราก็เห็นว่าทำไงไหมอีกอันหนึ่งทุกวันที่จะเห็นคือป้าจะมีหนังสือภาษาอังกฤษอันหนึ่งแล้วก็เปิดแคตตาล็อกแล้วก็เลือกดูว่าจะสั่งสินค้าอะไรเข้ามาบ้างทำงี้ทุกวันเราเห็นได้ตั้งเด็กฮะปิดเทอมนี่2 เดือนกว่าก็นั่งดูอย่างเงี้ยฮะออกมาเรียนรู้อยู่เพราะฉะนั้นป้าจะสั่งสินค้ามากเยอะมากจากญี่ปุ่นจริงๆก่อนหน้านี้สั่งจากยุโรปเป็นหลักนะคือหลังสงครามพวกนี้อยู่นะเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นตั้งแต่เด็กว่าสั่งมาเครื่องไฟฟ้ามือสองบ้างนะครับเหล็กก็ดูเนี่ยที่บอกรู้ว่าไอ้หุ่นหนึ่งเท่าไหร่นะเพราะว่าสั่งเหล็กเส้นเข้ามาเหล็กแผ่นเข้ามาเพราะฉะนั้นเราก็จะเรียนรู้ซึมซับพวกนี้ แล้วเรียนรู้บอกว่าพวกพี่ๆน้องๆด้วยกันเนี่ยเรียนรู้เนี่ยนะอ่านหนังสือเนี่ยออกช้ากว่าที่รู้จักชิ้นส่วนเครื่องยนต์ครับเพราะเราจะรู้จักลูกสูบเสื้อสูบต่างๆเนี่ยหัวฉีดต่างๆเนี่ยเรารู้ก่อนที่อ่านหนังสือออกอีกเพราะมันโตมาอย่างนี้ฮะ เรื่องการเรียนหรือการศึกษานั้นเป็นวัฒนธรรมของจีนมีมาเป็นพันปีแล้วที่ว่าคนที่มีการศึกษาดีก็ไปสอบจองวนอย่างถ้าเมืองไทยก็เรียกว่าไปสอบกพ.เพื่อรับราชการเพราะก็เรื่องสนับสนุนการเรียนนั้นมีมาแต่โบราณแล้วนะครับพอจะมีฐานะหน่อยก็ส่งลูกไปเรียนไกลหน่อยถ้าฐานะไม่ดีบางทีก็ต้องอดออมยอมเสียสละไม่ใช้เงินด้านอื่นมาส่งเสียลูกหลานอย่างเช่นอาปาเนี่ยท่านก็โชคดีที่ได้รับการศึกษาผมถือว่าสูงทีเดียวสำหรับคนเกิดเมื่อ100 กว่าปีที่แล้วนะครับซึ่ง100 กว่าปีที่แล้วนั้นคนไทยก่อนรัชกาลที่5ก็ยังเป็นไพร่นะครับและไพร่นี่แต่ละคนหรือเป็นทาสเนี่ยมันไม่มีโอกาสได้เรียนรู้มันต้องลูกท่านหลานเธอก็สมัยรัชกาลที่5เมื่อ100 กว่าปีที่แล้วท่านปลดปล่อยทาสแล้วก็บอกว่าคนไทยทุกคนควรจะมีสิทธิ์เรียนรู้นะครับอย่างเช่นโรงเรียนอัสสัมซึ่งผมไปเรียนมาเนี่ยเปิดมา100 กว่าปีผมเป็นรุ่นที่76ตอนเปิดใหม่ๆ100 ปีที่แล้วนะไม่มีคนเรียนนะครับต้องไปจ้างให้มาเรียนหนังสือกันเพราะสมัยก่อนก็แค่ทำมากินก็ลำบากแล้วพ่อก็ส่งไปเรียนอะเมืองนอกจะเรียนอะไรก็แล้วแต่นะครับเพราะท่านไม่มีเวลามาสนใจตรงนี้มากนะครับก็หาเงินส่งเสียลูกให้ไปเรียน4 คนพี่น้อง4 คนก็มีชุมพลมีอาพงษ์พลศักดิ์ซึ่งเสียชีวิตไปตอนอายุ20ไม่มีโอกาสไปเรียนเมืองนอกแล้วก็ลักษณิตสถิตพงษ์อุ้ยอาพวกก็มีโอกาสเรียนเมืองนอกแล้วถ้าใครมีปัญญาเรียนปริญญาตรีก็จบท่านก็ส่งปริญญาตรีถ้ามีความสามารถและอยากเรียนปริญญาโทหรือแม้แต่ปริญญาเอกท่านก็ส่งเสียนะครับท่านก็อดออมที่เมืองไทย
เพื่อให้ลูกไปอยู่เมืองนอก ท่านไม่ดุฮะท่านพยายามบอกเรียนไปเถอะถ้าไม่เรียนไหนก็ลำบากคุณแม่เป็นผู้เลือกให้ฮะให้ไปเรียนอักษรแล้วผมก็สบายหน่อย หนังสือพวกพิจคณิตหรือเลขาคณิตพวกพี่ๆก็จดให้เสร็จ ผมไม่ต้องมาเปิดดิกเพราะหนังสือเล่มหนึ่งก็ถ่ายทอดไม่ต้องซื้อใหม่มันก็ใช้ตำราเดิม อันนี้มีจุดอ่อนอยู่นิดนึงของผมนะคือพี่น้องทั้งหมดเนี่ยผู้ชาย5 คนเนี่ย4 คนเนี่ยเรียนอักษรหมดของผมเนี่ยอักษรตอนนั้นเข้ายากจับฉลากเข้าไม่ได้ เพราะที่บ้านก็บอกว่าอยากให้เรียนหลักสูตรอักษรนะก็เลยให้ไปเรียนโรงเรียนปานพันธ์ซึ่งอาจารย์เดียวโรจน์เสรีเนี่ยก็คือเป็นอาจารย์ที่เซนคาเบียเป็นอาจารย์ใหญ่ มันอยู่ไกลมากฮะอยู่ลาดพร้าวก็ลองดูแล้วกันว่า60 ปีที่แล้ว60 กว่าปีที่แล้วมันอยู่นั่นนะฮะเพราะฉะนั้นถูกส่งอยู่ประจำฮะเพราะฉะนั้นเราก็โดดเดี่ยวร้องไห้ทุกอาทิตย์ เพราะว่าที่บ้านทำงานก็มารับเราคนสุดท้ายฮะหรือรองสุดท้ายทุกครั้งก็มารับเอานะ1 ทุ่มกลับบ้านได้1 วันวันรุ่งขึ้นก็ต้องกลับไปเข้าโรงเรียนใหม่ แต่ว่าก็ดีครับก็ไปได้เรียนรู้ชีวิตช่วยเหลือตัวเองต่างๆด้วยนะและหลังจากนั้นก็ได้มาเรียนที่สาธิตประสานมิตรนะก็ได้เรียนรู้อีกแบบหนึ่งแต่ที่บอกนะก็ส่งเสริมการเรียนนะฮะทุกอย่างก็บอกว่าเรียนได้สูงเท่าไหร่พ่อก็สนับสนุนอยู่นะอย่างที่บอกว่าฐานะก็ไม่ได้บอกว่าดีนักนะแต่ว่าพ่อกับแม่สนับสนุนการศึกษานะพอดีผมโชคดีนิดนึงเรียนจบปริญญาตรีเสร็จเรียบร้อยนี่ปีสุดท้ายป้าเสียพอดีนะมาเขาก็บอกว่าแกไม่ต้องห่วงฉันดูแลแกแทนพ่อแทนป้าแกนะคุณพ่อส่งเสริมการเรียนนะครับตอนนั้นก็สอบเข้ามหาวิทยาลัยนะจริงๆผมขอคุณพ่อเพราะว่าพี่ๆเป็นตัวอย่างที่บอกว่าไปแล้วไปเรียนเมืองนอกเราก็อยากไปบ้างพอสอบก็บอกคุณพ่อว่าถ้าสอบแล้วได้มหาวิทยาลัยที่ถ้าไม่ได้จุฬาธรรมศาสตร์เขาไปเรียนนอกนะคุณพ่อก็บอกว่าโอเคพอเสร็จเรียบร้อยสอบติดที่มหาวิทยาลัยเกษตรป้าก็เลยถามว่าเหมือนกันไหมจุฬาธรรมศาสตร์ที่เกษตรบอกเหมือนป้าก็บอกเอาเรียนที่นี่ก่อนแล้วกันจบแล้วก็เดี๋ยวไปต่ออันที่เสียใจก็คือว่าปีสุดท้ายจะรับปริญญาพ่อไม่อยู่ลูกๆของนักธุรกิจเนี่ยไม่ว่าจะร้านขายเป็นภัตตาคารขายบะหมี่ขายข้าวขาหมูหรือขายสินค้าอย่างของบริษัทตั้งทงหวดนั้นรุ่นผมไม่เคยช่วยนะครับก็ไม่อาปากับหลงจูทำงานกันแล้วเราได้เปรียบก็คือพอรู้ความเนี่ยเราก็เห็นการค้านะครับเป็นการเรียนรู้โดยที่เราไม่รู้ตัวนะครับเพราะจะเห็นได้ว่าเด็กไทยเชื้อสายจีนนะจะค้าขายเก่งเพราะมีโอกาสอยู่ในธุรกิจตลอดเวลาเรียนรู้โดยจากการเรียนรู้จากการได้ยินได้ฟังได้เห็นนะครับก็เห็นท่านหนึ่งทำงานตรงต่อเวลาท่านมาเช้านะครับท่านมาเช้าคือสมัยนั้นที่ผมรู้ความแล้วเนี่ยก็มีบ้านอยู่ซอยทองหล่อแล้วกลางคืนมานอนที่ซอยทองหล่อกลางวันไปทำงานที่โอเดียนตอนเย็นเนี่ยประมาณทุ่มหนึ่งมั้งท่านถึงจะมากลับบ้านที่ซอยทองหล่อก็คือไปแต่เช้าทำงานทั้งวันแล้วก็กลับบ้านเอาตอนดึกนะครับก็คือตอนเย็นท่านก็อาปาก็ทานข้าวกับหลงจูนะครับส่วนหลานๆนั่นก็พวกผมลูกของอาแล้วก็ลูกของน้องๆของอากงก็เป็นรุ่นอายแต่อายุไล่เลี่ยกันก็กินโต๊ะเด็กด้วยกันนะครับเป็นกงสีอยู่ท่านก็ทำงานเวลาจะไปเมืองนอกหลายๆครั้งเพื่อไปเที่ยวนะครับนอกจากที่ไปธุระท่านก็บอกไม่ต้องไปดูจากในหนังก็เหมือนกันคือไอ้ความที่ท่านประหยัดนะครับอากงดุกว่าอาปาดูเฉยๆไม่พูดมากพูดคำ2 คำท่านทำให้ดูนะการที่ปกครองมีพนักงานเนี่ยป้าอยู่นี่เป็นเพื่อนร่วมงานนะฮะไม่ได้เป็นเจ้านายกับลูกน้องเจ้าหน้าที่ที่ร่วมงานกับทางป้าเนี่ยเราก็จะเรียกลุงบ้างเรียกอาบ้างนะครับไม่ได้เรียกว่ามองเป็นลูกน้องไม่ใช่นะเป็นญาติอันนี้เป็นจุดเด่นที่ป้าเขาดูแลนะอีก2 เรื่องที่เห็นก็คือป้าสอนนะบอกว่าให้นอบน้อมถ่อมตัว
เจอใครให้ยกมือไหว้ป้านี่ไปโรงพักนี่คือไหว้แต่ใน10นะฮะไล่ขึ้นไปเลยฮะจะไปเจอผู้ใหญ่ แล้วก็บอกว่านอบน้อมถ่อมตัวเนี่ยมันก็จะเป็นที่ชื่นชมและเป็นที่รักของคนอยู่ป้ามองหน้าแล้วก็บอกว่าเราทำหน้านะฮะไม่ได้บอกว่าเอางี้ละกันถือว่าออกกำลังกายปิดปีปิดยกมือ1 2 3นะฮะเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นการออกกำลังกายก็แล้วกันเพราะไม่ต้องเขินไม่ต้องอาย อันนี้ก็ถูกสอนเรื่องของการนอบน้อมถ่อมตัว อีกอันหนึ่งที่เล่ามาอันนี้เล่าจากปากของลูกค้าเองนะซึ่งอันนี้เข้ามาเป็นดีลเลอร์ซูกิของพี่จุมพลเขาเล่าให้ผมฟังคือชื่อคุณบรรหารชื่อนิดนึงเขาเล่าให้ฟังว่าเขามาทำธุรกิจเนี่ยเขามาซื้อรถนะป้าก็ถามว่าซื้อรถเอาไปใช้เองหรือเปล่าเขาบอกไม่ใช่จะซื้อเอาไปขายป้าก็สอนว่าถ้าจะไปทำธุรกิจเนี่ยต้องทำยังไงบ้างค้าขายยังไงบ้างเพราะเสร็จเรียบร้อยนั้นก็ปรากฏว่ากลายเป็นลูกค้าประจำเพราะว่าสามารถมาเนี่ยป้าจะเป็นคนให้คำปรึกษาอยู่ตลอดเวลาจนในที่สุดเนี่ยก็กลายมาเป็นดีลเลอร์ซูกิเนี่ยมาเป็นดีลเลอร์ของพี่จุมพลเนี่ยของ SP ของเราเนี่ยนะครับอันเนี้ยเป็นคนเล่าให้ฟังอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าประทับใจอยู่ว่าป้าจะเป็นคนที่ไม่ใช่บอกว่าทำธุรกิจค้าขายเฉยๆแต่ว่าเป็นที่ปรึกษาให้ทุกคนต้องการทุกคนเนี่ยเติบโตเจริญรุ่งเรืองอยู่อันนี้ก็เป็นจุดที่เรียนรู้อีกเรื่องหนึ่งก็สิ่งที่เราเห็นก็คือป้าเป็นคนที่ทำงานในรายละเอียดคือทำอะไรรู้จริงทุกเรื่องอยู่ซึ่งอันเนี้ยถูกถ่ายทอดมาเนี่ยมาถึงพี่ชุมพลพี่ลักษณิตอยู่ด้วยเพราะสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันก็ซึมซับมาในเจเนอเรชันของผมก็คือถ้าจะทำอะไรเนี่ยเรียนรู้ตั้งแต่กอไก่ไม่ใช่บอกว่าเป็นพรพาแล้วก็นั่งเดียวขึ้นมาอยู่ข้างบนบอกไม่ใช่เรียนรู้กับมันลองถูกลองผิดและในที่สุดมันก็เรียนรู้ฮะอันนี้ได้จากป้ามาได้จากพี่ชุมพลมาเนี่ยอันนี้ก็เป็นบุคลิกประจำของพรประภาในเจนนี้ฮะพรประภารุ่นผมและรุ่นหลังผมรุ่นลูกเนี่ยรุ่น4ผมรุ่น3และรุ่นเจเนอเรชันที่4หรือแม้แต่เจเนอเรชันที่5นั้นก็ทำมาธุรกิจนั้นง่ายขึ้นเยอะนะครับไม่เหมือนอากงซึ่งมาจากเมืองจีนเมื่อ100 กว่าปีที่แล้ว1ภาษาก็ไม่รู้2วัฒนธรรมไทยก็ไม่รู้3ภูมิอากาศเคยอยู่เมืองหนาวมาอยู่เมืองไทยร้อนนะครับแล้วก็สมัยนู้นก็ยังมียุงเยอะโรคมาลาเรียโรคต่างๆก็ยังเยอะการแพทย์ก็ยังไม่เจริญนะครับโรงพยาบาลศิริราชก็เพิ่งตั้งมา100 กว่าปีนะครับอากงจะต้องมาปรับตัวต้องมาเรียนการค้าในขณะที่ตัวเป็นชาวไร่ชาวนาไม่มีประสบการณ์2ภาษาก็ไม่รู้3วัฒนธรรมก็ไม่รู้ก็ต้องมาเรียนจนกระทั่งท่านอายุมากก็ยังพูดไทยไม่ชัดก็พยายามเรียนจนกระทั่งพูดจีนพูดไทยได้ส่วนอาป้านั้นก็ที่มีการศึกษาดีหน่อยคือจบระดับมัธยมปลายเนี่ยนะสำหรับคนเมื่อ100 กว่าปีก่อนก็ต้องมาเมืองไทยก็ต้องมาเรียนรู้ภาษาไทยวัฒนธรรมไทย2 ภาษาแล้วส่วนภาษาอังกฤษนั้นท่านก็เรียนรู้ด้วยตัวเองสมัยก่อนผมจำได้ไม่ผิดท่านซื้อเป็นแผ่นเสียงเขาเรียกลิงโกโฟนสำหรับสอนภาษาอังกฤษแล้วก็มาเรียนเองก็อย่างที่เป็นที่ทราบก็ไม่ต้องหางานมาทำงานที่บ้านเลยมาฝึกงานก็ใหม่ๆก็เกาะท้ายมอเตอร์ไซค์ไปกับหลวงจูไปดูว่าค้าขายเป็นยังไงไปเก็บหนี้เป็นยังไงสนุกครับเพราะว่าการทำงานพวกหลวงจูขายของในเวิร์กหรือของถมให้9 โมงทำไมไม่ไปขายบอกไปช้าไปไม่มีประโยชน์ไปสัก10 โมงไปเก็บหนี้บอกให้เงินยังไม่ได้เข้าจะมาเก็บหนี้อะไรกันเรียนรู้โดยทราบซึ้งไปพวกนี้ครับจริงๆอิทธิพลอากงก็เยอะอยู่นะเพราะว่าในครอบครัวคนจีนเนี่ยใหญ่สุดเนี่ยคืออากงเพราะลูกๆทุกคนต้องเชื่อฟังลูกหลานคำพูดนี้เด็ดขาดนะท่านเป็นคนพูดน้อยแสดงออกน้อยนะอย่างทานข้าวนี่นะถ้าเหลือปุ๊บเนี่ยทันทีทานให้หมดเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเรียนรู้ก็บอกว่าครอบครัวยากจนมาก่อนเพราะกว่าจะมีข้าวเนี่ยกินได้เนี่ยมันลำบากอยู่เพราะฉะนั้นกินทิ้งกินขว้างกินเหลือไม่ได้เราก็เรียนรู้อยู่ว่าอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้นะนั่งเคาะตะเกียบเมื่อไหร่เนี่ยโดนว่าทานข้าวห้ามเคาะนะใช้ตะเกียบไม่เป็นหัดใช้ก็พูดสั้นๆแค่นี้ฮะ
แต่ว่าที่ฟังอย่างที่พีมพลพูดถึงฮะก็คือคำของท่านประกาศสิทธิ์อยู่นะฮะ ใช่ไหมไม่ให้เล่นการพนันไม่อะไรเนี่ยคือพวกเราก็จะซึมซับเข้าไปในส่วนเหล่านี้อยู่ เพราะอากงก็มีบทบาทเยอะนะเพราะว่าลูกอากงทุกคนก็ต้องเชื่อฟังฮะคำสั่งก็เด็ดขาดเหมือนกัน ท่านเรียนของท่านเองแต่ท่านเปิดดัง เราก็ได้ยินฮะทุกเช้าเนี่ยเราก็ฟังลิงโกโฟนไปด้วยท่านไม่ได้เรียกเราฮะแต่ว่าท่านเรียนเราก็เรียนรู้ไปในตัว ก็เป็นตัวอย่างบอกว่าเรียนด้วยตัวเอง จริงๆที่บอกว่าป้านี่พูดได้3 ภาษา 4 ภาษาเนี่ยจริงๆแล้วจีนไทยอังกฤษจริงๆจีนเนี่ยป้าพูดได้หลาย dialect นะฮะไม่ได้พูดได้แต่จิ๋วอย่างเดียวนะแล้วก็ภาษาที่ป้าพูดเนี่ยเคยเจอคนที่เคยคุยกับป้าเขาบอกว่าป้าเธอนี่ภาษาที่พูดเนี่ยเป็นภาษาของคนมีการศึกษานะซึ่งเราไม่เข้าใจนะว่าภาษาจีนก็พูดกันอย่างนี้แต่ก็บอกไม่ใช่ป้าพูดเนี่ยภาษาคนละภาษากับคือสุภาพมากพูดภาษาเนี่ยนะเทียบกับคนจีนทั่วไปในยุคนั้นอันนี้เราก็ไปเรียนรู้ว่าอ๋อป้าพูดภาษาที่มีการศึกษาขึ้นมาเนี่ยถ้าพูดถึงอากงอาป้านั้นการสั่งสอนปรัชญาของคนจีนทั่วไปในฐานะที่เป็นนักธุรกิจก็คือเปี้ยผะเนียมเขียมก็คือมันมากกว่าความขยันนะต้องหาโอกาสในการที่จะทำธุรกิจหรือทำความเจริญก้าวหน้าแล้วก็ประหยัดแต่ไม่ใช่ตะหนีนะครับไอ้นี่คือหลักการของตัวส่วนไอ้เรื่องสังคมนั่นก็คือไม่ให้ตัดสินคนด้วยฐานะนะควรจะตัดสินคนในการคบหาด้วยความดีนะก็เคารพในความเป็นศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ของคนทุกคนและบอกคนเราก็มีบุคลิกทั้งบวกและลบนะถึงแม้คนที่มีบุคลิกลบถึง 90% ก็อย่าไปตัดเขาทิ้งอย่างน้อยก็ต้องรู้จักใช้ไอ้ 10% ที่ดีของคนเหล่านั้นไว้นะครับบางคนบอกไอ้นี่ไม่ดี 10% มีดี 90 ยังตัดทิ้งเลยบางทีบอกไม่ดี 90 ไม่เอาละไม่ครบไม่แต่ว่าแม้แต่ความดีเพียง 10% นั้นก็มีประโยชน์ในจังหวะและโอกาสที่เหมาะสมนะครับผมได้ความรู้จากอากงกับป้าหนึ่งการทำงานเห็นท่านทำแล้วหนึ่งต้องมีความขยันซื่อสัตย์อดทนรักคืนให้สังคมนะฮะแล้วก็ดูแลพวกลูกจ้างหรือบุคลากรของเราให้ดีเหมือนคนในครอบครัวก็อยู่ในครอบครัวที่เรียนรู้จากอากงป้ามาเนี่ยก็คือบอกว่าขยันหมั่นเพียรเรียนรู้นะจากคนอื่นไม่ต้องอายความรู้ถึงแม้ว่าเขาจะอาวุโสน้อยกว่าเราไม่รู้ก็ถามได้ป้าสอนเลยว่าจะหาความรู้ไม่ต้องอายนะเราไม่ได้เก่งทุกอย่างคนอื่นเขามีความรู้เรียนรู้มาแล้วบอกว่าผมโตมาจากครอบครัวที่ลำบากมาก่อนพันเราซึมซับพันบอกว่าการประหยัดการใช้จ่ายต่างๆเนี่ยต้องรู้คุณค่าของมันนะที่เรียนรู้มานอกจากนั้นก็คือบอกว่าเพื่อนร่วมงานนั้นเนี่ยเขาไม่ใช่ลูกจ้างเขาเป็นคู่คิดร่วมกับเรานะเพราะการทำงานเนี่ยจะต้องไปด้วยกันเติบโตด้วยกันนี่คือสิ่งที่ได้เรียนรู้จากทางอากงด้วยแล้วก็ป้ามานะครับที่เรียนรู้ผมคิดว่าตัวตนที่ผมเป็นอยู่ทุกวันนี้ก็คงได้จากดูตัวอย่างความประพฤติของอากงอาม่าของอาป้ามานั้นหรือแม้แต่ทั้ง3 คนเนี่ยไอ้คุณความดีต่างๆคงจะมาปรากฏอยู่ในตัวเราส่วนความไม่ดีนั้นประพฤติง่ายอันนั้นคงเป็นเรื่องส่วนตัวมากกว่าเป็นวัฒนธรรมขององค์กรการเรียนรู้จากพวกพี่ๆข้อที่1ก็ถัดต่อไปเรามีหลายธุรกิจต่างคนต่างแยกการดูแลฉะนั้นปัญหาที่จะไม่ลงรอยกันไม่มีถ้ามีอะไรเพราะเราช่วยกันหารือและวางแผนแล้วพี่ชายใหญ่ก็ช่วยดูแลทั้งนั้นฉะนั้นทุกสิ่งที่เราทำอันดับหนึ่งความสมานสามัคคีในครอบครัวเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะฮะมีอะไรต้องนั่งคุยกันไม่ใช่คุยกันบนศาลคุยกันในครอบครัวดีที่สุด
และต้องขอบคุณพี่ชายที่ดูแลน้องๆที่ดีครับ ในครอบครัวเนี่ยนะครับเราเรียนรู้จากอากงแล้วก็ป้าอยู่ หลังจากป้าเสียมาก็พี่ชายทำหน้าที่เป็นผู้นำครอบครัวอยู่ เพราะสิ่งที่เรียนรู้เนี่ยอันแรกเลยพี่ไปเรียนเนี่ยพี่ไปถึงทำงานด้วยครับ ไม่ใช่ว่าที่บ้านส่งเงินไป เพราะฉะนั้นส่งนมส่งหนังสือพิมพ์นะก็เป็นตัวอย่างว่า พี่ไปพี่ก็ไปทำงาน พี่รักสนิทไปถึงก็ทำงานนะทำร้านอาหารทำปั๊มน้ำมันสิ่งนี้เรียนรู้ว่าถ้าเราไปเรียนเงินอันแรกน่ะไม่ใช่เงินบาทต้องหาดอลลาร์ให้ได้ ก็ปิดเทอมก็ไปทำงานนะครับไปขายไอศครีมอยู่ได้พี่เนี่ยเป็นไอดอลนะฮะว่าถ้าทำแล้วไม่ใช่พึ่งพาพ่อแม่อย่างเดียว ต้องทำแล้วเราจะรู้คุณค่า และทำงานก็คงบอกว่าไม่ใช่เงินอย่างเดียวครับ ไปเรียนรู้ระบบว่าเขาบริหารจัดการยังไงเขาบริหารคนอย่างไร ซึ่งบอกว่าคนละวัฒนธรรมเราก็เรียนรู้เลยว่าวิธีคิดกระบวนการกับการบริหารจัดการเขาเป็นยังไงบ้างซึ่งมันก็เป็นประโยชน์ที่เราได้ทำงานแล้วกลับมาใช้อยู่นะในครอบครัวก็บอกสิ่งแรกเลยที่ได้รับสอนมาก็คือบอกว่าครอบครัวมาก่อน ไม่ใช่ครอบครัวเราครอบครัวของพี่น้อง เพราะฉะนั้นมันจะต้องสร้างความมั่นคง ให้พวกเราเพราะไปเดี่ยวๆนั้นเนี่ยสร้างความมั่นคงไม่ได้หรอกนะแล้วพอดีพี่ยุมพลมีบุคลิกก็คือเป็นผู้นำนะมีวิสัยทัศน์แล้วก็ตัดสินใจนั้นการที่เติบโตได้นี่ต้องบอกว่ายกให้พี่ยุมพลอยู่เขาเป็นคนคิดเขาเป็นคนวาง แล้วก็เด่นชัดเลยก็คือการรวมสอนทีมเวิร์กพันบอกทุกวันเช้า Morning Talk นะพันทุกคนเนี่ยระดับฝ่ายระดับแผนกเนี่ยมาฟังพันพี่ก็เป็นอาจารย์ในการถ่ายทอด ซึ่งอันนี้เป็นจุดสำคัญที่บอกว่าการเรียนรู้ฟังแล้วไปปฏิบัตินะอันนี้เป็นตัวอย่างนอกจากนั้นก็คือพอทำงานไปเนี่ยเอาไปเยี่ยมดีลเลอร์สิ่งที่ดีลเลอร์พูดถึงก็คือพี่พลไม่ถือตัวไปบ้านลูกค้าก็ไปนอนอยู่บ้านลูกค้าแล้วก็ช่วยคิดติดปัญหาอะไรก็ช่วยแก้นะช่วยสอนอยู่ซึ่งพี่เองชอบเรื่องการศึกษาถ่ายทอดเรื่องนี้ซึ่งก็คิดว่าได้มาจากป้าอยู่นะก็ทำให้พวกเราเนี่ย3พี่น้องก็จะมีบุคลิกอันนี้ก็คือถ้าเจอแล้วก็บอกว่าใครมีปัญหาก็พร้อมให้คำปรึกษาให้คำแนะนำนะอันนี้เป็นทัศนคติอยู่แล้วก็พี่เป็นผู้นำของครอบครัวเนี่ยผมในฐานะน้องคนเล็กสบายใจอยู่นะครับคือนอกจากพี่เป็นผู้นำแล้วเนี่ยเวลาจะทำเนี่ยมีอะไรก็ตามก็จะมานั่งปรึกษากัน ครอบครัวใหญ่เราเนี่ยอย่างสยามก่อการแวร์เนี่ยก็ถือว่าเป็นกงสีคือพรประภาทั้งอาปาที่มีน้องๆทุกคนยังมีหุ้นอยู่นะครับนอกจากนั้นก็แบ่งออกมาเป็นทำเป็นส่วนตัวกันบ้าง ก็จากการที่ลูกของอาก็มีความเก่งกัน ก็คิดกันว่าทำยังไงเราอย่าให้น้อยหน้าพี่ๆน้องๆที่เป็นลูกพี่ลูกน้องกันนะเพราะก็มาแข่งกันทำความดีทำการค้านะใครอาจจะเก่งกว่าใครแต่อย่างน้อยที่สุดอย่าให้มันห่างกันมากนะก็ปรากฏว่าเราสามารถ3พี่น้องช่วยกันทำเงินได้ อยู่วัด3 โนดไปจีบสาวถึงเซนฟรังนู่นแต่ไม่ใช่จีบตอนไหนนะ ตอนเลิกเที่ยงด้วยนะ พอตีระฆังเสร็จขับรถไปเซนฟรังครับจากบางรักไปแถวเซนกาเบียนเนี่ยไปกินข้าวที่นั่นกลับมาทันด้วยนะภายใน1 ชั่วโมง สมัยนั้นรถว่างมากขับรถคันใหญ่ด้วย และอายุ10 กว่าเนี่ยมีรถขับโอ้โหโก้จะตายเลย ไม่ไกลไปเอาแค่มาแปลพอ